ครับทุกคนนะหลังจากเวทเสร็จก็มายึดร้านแม่อีกแล้วนะครับผมวันนี้แม่ไม่อยู่นะแล้วก็บะหมี่ก็ไม่ได้ลวกเอาไว้เดี๋ยววันนี้เริ่มจัดการเองที่เหลือวันนี้จะมาลวกหมี่ให้ดูนะครับผมก็ประมาณนี้เลยจากที่เห็นแม่ทำนะครับต้องทำแบบเบาๆมือนะให้น้องหมี่เนี่ยก็คลายๆตัวนะผมไม่เกาะเป็นก้อนนะนานๆทีได้ยึดร้านแม่นะครับแล้วก็ลองสักหน่อยโอเคครับแล้วก็ล้างหมี่ก่อน